Eksaktong 12 ng umaga noong ika-22 ng Oktubre 2025 sa COMAD screen ng 132nd Independent Reconnaissance Battalion ng Ukraine. Malinaw na nakita sa video feed mula sa isang Lika 100 UAV na lumilipad sa taas na mahigit 3,280 feet ang mga thermal signature ng mga gumagalaw na sundalo. Sila ang mga sundalong responsable sa pag-atake sa mga sibilyan 2 araw na ang nakalipas sa nayon ng Kucherivar. Sa insidenteng yun, 3 tao ang namatay at 1 ang nasugatan. Sa sandaling ito, hindi na kailangan ng battalion commander ng karagdagang ulat. Agad na ibinaba ang utos. Isagawa ang 3-layer attack plan na may prioridad na mahuli ng buhay ang kalaban. Kinailangang ilunsad agad ang operasyon dahil 20 minuto lang ang nakalipas. Na-intercept ng electronic warfare system ng Ukraine ang isang Russian radio transmission. Isang utos mula sa isang local commander na nagsasabing dapat nang umatras ang kanyang mga tauhan mula sa Kuchery area. Naniniwala siyang tutugisin sila ng Ukraine. At tama siya. Ngunit huli na ang kanyang utos. Dumating ito sa eksaktong sandali na nailipat na ng Ukraine ang isang mixed 122mm at 155mm artillery battery. Inilagay ito sa kanlurang bahagi ng gubat kung saan nagkalat pa ang mga tropang Ruso. Wala silang kamalay-malay sa utos na pag-atras. Matapos ma-detect ang Russian transmission, agad na ni-lockdown ng EW team ang buong UHF-VHF spectrum na ginagamit ng mga puwersa ng Russia sa lugar. Mula sa sandaling ito, naputol na ang komunikasyon ng mga tropang Ruso mula sa kanilang rear line command. Bumagsak ang kanilang internal communications. Nawalan sila ng direksyon at hindi alam ang panganib na papalapit mula sa lahat ng panig. Eksaktong 9:25 ng umaga, nagbigay ng utos ang commander ng 132nd Independent Reconnaissance Battalion. All batteries stand by. Fire by cluster. Wala pang 20 segundo ang lumipas, sabay-sabay na nagkarga ng kanyon ang 122mm at 155mm artillery crews ng 41st Artillery Brigade. Sila ay nakaposisyon sa dalawang dulo ng gubat. Yumanig ang command screen kasabay ng pag-ugong ng unang putok ng artillery sa buong kagubatan. Ang mga unang bala ay lumipad ng diretso patungo sa Kucherivar. Sa loob ng unang 60 segundo, mahigit 12 na bala ang tumama ng eksakto sa mga target na nauna ng minarkahan. Ang daan papasok sa nayon ay nawasak at napuno ng mga crater. Isang truck na may kargang mga bala ng artillery ang sumabog at tumagilid. Ang buong supply route papasok sa nayon ay tuluyan ng naisara. Alam ng Ukraine na ang daan na ito ang tanging ruta para sa pagtakas at resupply ng mga Ruso. Kaya ito ang una nilang sinira. Nang matapos ang huling bugso ng artillery, bago pa man makasugod ang Ukrainian infantry, isang grupo ng mga FPV drone ang inilunsad mula sa mga nakatagong platform sa paligid ng nayon. Walang binigay na pagkakataon sa mga tropang Ruso na makabawi. Ang mga drone ay humararot mula sa lupa, mabilis na lumipad sa gitna ng usok na galing sa mga pagsabog. Bawat drone ay may dalang compact HE warhead. Maliit ngunit sapat ang lakas para wasakin ang anumang target na nalantad dahil sa artillery barrage. Bawat drone ay tumanggap ng live targeting coordinates mula sa Lika UAV. Otomatiko nitong itinama ang direksyon at nilock ang isang particular na target sa loob ng nayon. Ito ang mga lokasyon kung saan inakala ng mga tropang Ruso na sila ay ligtas. Naghahanda silang umatras ng tahimik. 9:32 ng umaga. Sunod-sunod na pagsabog ang yumanig sa buong nayon at tinamaan ang bawat minarkahang posisyon. Isang 82mm mortar ang agad na nawasak. Isang Russian dugout ang direktang tinamaan sa pasukan nito at naubos ang buong crew. Sa loob lamang ng ilang segundo, nabura ang pinakamatitibay na firing position ng Russia. Nawasak ang mga outer guard post at naputol ang bawat ruta ng pagtakas. Nang humupa ang huling pagsabog, sumugod ang Ukrainian infantry sa nayon. Sinalakay nila ang mga abandonadong bahay kung saan sinusubukang magtago ng mga tropang Ruso. Habang papalapit ang infantry, ang mga natitirang FPV drone ay nagsilbing panghuling dagok.
Sa tuwing may makikita silang grupo ng kalaban, dire-diretso silang bumubulusok para tapusin ito. Sa napakaikling panahon, karamihan sa mga panlabas na depensa ng Russia ay na-neutralize. Nag-iwan ito ng mga puwang na agad sinamantala ng Ukraine. Nang tumahimik na ang mga pangunahing firing point ng Russia, binago ng commander ng 132nd Battalion ang layunin. Mahuli ang pinakamaraming buhay hanggat maaari. Isang team mula Ukraine na may dalang loudspeaker ang nag-broadcast sa wikang Russian. Napapalibutan na ang Kucheryar. Ibaba ang inyong mga armas, lumabas ng walang dala. Ratratuhin kayo ayon sa Geneva Conventions. Sa pagitan ng mamatay sa loob ng gumuguhong gusale o sumuko na may pag-asang mabuhay, maraming sundalong Ruso ang bumitaw sa kanilang mga armas. Dahan-dahan silang lumabas mula sa kanilang mga pinagtataguan. May ilan pa ring lumaban, ngunit nang makita nilang hindi pinapatay ang kanilang mga kasamahan, nawalan na sila ng ganang lumaban. Ang ilan ay nagwagayway pa ng puting tela bilang pagsuko. Pagsapit ng bandang 11 ng umaga, mahigit 50 sundalong Ruso ang nahuli at naghihintay na ilipat sa likuran. Para sa isang maliit na rayon, ipinapakita ng bilang na ito kung gaano karami ang tropang Ruso na nakadestino sa lugar at kung gaano naging matagumpay ang operasyon ng Ukraine. Opisyal lang napalaya ang Kucharivar. Sa mga bubong ng mga wasak na bahay, muling itinaas ang watawat ng Ukraine. Hindi lang ito simbolo ng nabawing teritoryo. Ito ay isang malinaw na mensahe sa bawat posisyon ng Russia sa frontline. Hindi palalampasin ng Ukraine ang pag-atake sa mga sibilyan. Ang operasyon ay tumagal lamang ng ilang oras, ngunit may malaking estratehikong kahalagahan. Isang tumpak na tugon sa insidenteng naganap, 48 oras lang ang nakalipas. Ngunit hindi matanggap ng Russia ang pagkawala ng isang mahalagang posisyon. Ilang araw lang ang lumipas nang balutin ng makapal na hamog ang buong reyon ng Poksh-Shakov. Bumaba ang visibility ng mga UAV sa 980 hanggang 1,640 feet na lamang. Inakala ng Russia na abala ang mga komander ng Ukraine sa pagpapatibay ng depensa sa Kuchery. Inisip nilang huminapansamantala ang depensa sa ibang lugar. Kaya naman, 5:30 ng umaga noong ika-25 ng Oktubre 2025, naglunsad ang Russia ng isang bagong opensiba. Gumamit sila ng 6 na armored personnel carrier, kabilang ang isang bagong klase ng turtle tank na nangungguna sa formasyon. Ang mechanized column ay tahimik na gumalaw. Patay ang mga ilaw, at ginamit ang hamog upang hindi matukoy. Malinaw ang kanilang layunin. Sumugod ng diretsyo patungong Shakov, isang maliit na nayon na may napakahalagang tactical na posisyon. Sa mapa, ang Shakov ay nasa isang ruta na kung mababawi ng Russia, magkakaroon sila ng daan para bumaon ng malalim sa mga linya ng depensa ng Ukraine. Mahahati nito ang mga unit ng Ukraine, malalagay sa panganib ang Western Logistics Corridor at magbubukas ng daan para i-pressure ang Kursk mula sa timog silangan. Para sa Russia, hindi lang ito isang counterattack. Isa itong pagtatangka na bawiin ang strategic initiative sa buong rehiyon ng Donetsk. Sa kanilang paglapit, walang nakitang anumang babala ang convoy ng Russia. Walang Ukrainian UAV sa itaas, walang long-range artillery strike, at walang pahiwatig ng mga reconnaissance team na nag-aabang. Dahil sa makapal na hamog, naramdaman nilang ligtas sila. Nagpatuloy ang convoy sa isang daan patungo sa isang maliit na tulay sa silangan ng Pankivka. Ito ang tanging ligtas na ruta na pinaniniwalaan ng Russia na hindi binabantayan ng Ukraine. เรื่องปกติบางเรื่องก็ไม่ธรรมดาอย่างที่เห็น Matapos ang halos 2.8 milya, narating ng convoy ang tulay. Ngunit nadatnan nila ang mga baluktot na bakal at gumuhong bahagi ng kalsada. Agad na napapreno ang convoy. Naglabasan ang mga sundalo sa pag-aalala. Kung walang tulay, mapipilitan silang bumalik. Itigil ang pag-atake o tumawid sa mapanganib na ilog sa unahan. Dahil sa utos mula sa High Command, ginawa ng convoy commander ang isang desisyon na pagsisisihan niya. Lead tank, tumawid sa ilog. At ito mismo ang hinihintay ng Ukraine. Dahil ang ilog sa panahong yun ng taon ay isang perpektong bitag. Putik na may lalim na halos 1.5 feet, malakas na agos ng tubig,
at matatarik na pampang sa magkabilang panig. Sapat ito para lunukin ang anumang armored vehicle na susubok tumawid. Inakala ng mga tropang Ruso na ginagamit nila ang hamog para lihim na makalapit sa Shakov. Sa katotohanan, diretso silang pumasok sa isang kill zone na matagal nang minarkahan ng reconnaissance ng Ukraine. Isang makitid na ilog, malambot na ilalim, malakas na agos, at madaling isara sa magkabilang dulo. At alam ng Ukraine ang lahat ng ito. Nang marating na ng unggunang turtle tank ang gitna ng ilog, nangyari ang sakuna. Kumapit ang putik sa mga tracks nito at hinila pababa ang buong harapan ng tangke. Sa loob ng ilang segundo, umabot na sa kalahati ng tangke ang tubig at umugong lang nang walang magawa ang makina nito. Agad na nag-utos ang commander sa mga sasakyan sa likod. Reverse! Ngunit huli na ang lahat. Dahil sa makapal na hamog, hindi narinig ng buong pormasyon ang utos. Lahat ng 6 na sasakyan ay nasa ilog na, at sabay-sabay na kinain ng putik ang kanilang mga gulong. Ang unang BMP ay dumulas pakaliwa at tumagilid ng 30 degrees. Ang pangalawang MTLB ay sinubukang preno, ngunit na itulak pababa ng sasakyan sa likod nito. Dalawang BTR-82A ang tuluyang nawalan ng traksyon at bumaon ang kanilang mga gulong sa malalim na putik. Isa pang BMP ang umikot patagilid at hinarangan ng daan pabalik ng buong convoy. Sa loob ng 20 segundo, ang buong linya ng Russia ay nagkagulo. Ngayon, ang Russian convoy ay hindi na isang puwersang sumusugod. Sila ay naipit, hindi makagalaw, at walang magawa. At hindi pa yon ang pinakamasama, dahil kinuwenta ng Ukraine ang lahat. Walang Russian outpost sa loob ng 12.4 milya. Ang tawiran ay higit 5 milya ang layo mula sa pinakamalapit na pamayanan. Sila ay tuluyang naputol mula sa anumang suporta. At yon ang eksaktong sandali na hinihintay ng Ukraine. Mula sa isang nakatagong launch site na halos 2,625 feet mula sa pampang, 4 na FPV drone ang sabay-sabay na lumipad. Bawat isa ay may dalang maliit na PG-7VL anti-armor warhead. Ang FPV number 1 ay naglock sa turtle tank na nakabaon sa putik. Ang FPV number 2 at number 3 ay dumiretso sa dalawang BMP. Ang FPV number 4 ay lumiko pakaliwa, direkta sa BTR-82A na nakaharang sa daan. Ang countdown timer ay lumabas. 20 segundo. 10 segundo. Sa huling pagbulusok, sabay-sabay silang bumilis sa 75 miles per hour patungo sa kanilang mga target. ขณะที่ฉันอยู่บนเตียงผ่าตัด Tinamaan ng FPV number 1. Ang kaliwang bahagi ng turtle tank, ang pinakamanipis na armor nito. Sumabog ang engine hatch at tumalsik ang putik at bakal ng halos 10 feet. Ang turtle tank ay agad na na-neutralize. Ang FPV number 2 ay bumulusok pababa sa anggulong 15 degrees, ang perpektong trajectory para sa isang PG-7VL na tumagos sa engine block ng BMP. Ang BMP ay sinubukang paandarin ang makina, ngunit umikot lang sa putik ang mga gulong nito. Ito ay isang stationary target. Tinaman ng FPV number 2 ang pinakamanipis na armor plate sa ibabaw ng engine block. Sumabog ang makina at lumabas ang apoy sa mga ventilation slit. Ang FPV number 3 ay umikot ng malapad at nilak ang likurang bahagi ng isa pang BMP. Habang sinusubukang umikot ng BMP, sumalpok ang FPV sa rear door at sumabog. Natanggal ang buong pinto at tumalsik ito sa putik. Lumabas ang apoy at makapal na itim na usok mula sa troop compartment. Ang FPV number 4 ay direktang sumalpok sa driver's cabin ng BTR-82A. Tumagos ang PG-7VL warhead at sumabog sa loob. Nabasag ang windshield at tumilapo ng turret bago bumagsak pabalik sa putik. Wala pang 2 segundo. Ang tanging sasakyan na maaring magbigay ng depensa ay nabura na sa labanan. Wala pang 1 minuto matapos ang drone strike. Ang buong armored formation ng Russia ay naging mga wasak na bakal na lumulubog sa maputik na ilog. Sa loob lamang ng 4 na araw,
tuluyang nagbago ang sitwasyon sa paligid ng Pokress Shahov. Ang pag-atake sa mga sibilyan noong ika-19 na Oktubre ang naging mitsan ng mga estratehikong kahihinatnan na hindi inaasahan ng Russia. Una, ang pagbagsak ng Kucherevar sa kamay ng Ukraine, kung saan mahigit 50 sundalong Ruso ang nahuli. Hindi lang ito isang tactical na tagumpay. Pinutol nito ang isang mahalagang strategic junction na nag-iwan sa depensa ng Russia sa silangan na lantad. Sa pagtatangkang bumawi, naglunsad ang Russia ng mechanized na pag-atake patungong Shahov. Ngunit sa sandali ngayon, pumasok sila sa isang kill zone na inihanda ng Ukraine. Nawalan ng kontrol ang Moscow sa southeastern Pokress Axis. Naghatid ang Ukraine ng isang estratehikong mensahe. Bawat pag-atake sa mga sibilyan ay tutugunan kaagad, direkta, at nang walang pag-aalinlangan. Hindi sa pamamagitan ng press release, kundi sa pamamagitan ng mga wasak na tangke sa ilog at ng watawat ng Ukraine na muling itinaas sa Kucher Yar. Ilang buwan nang walang pag-usad ang labanan sa POCRS frontline. Ngunit sa loob lamang ng ilang araw, ginawa itong isang strategic fracture point ng Ukraine. Napilitan ng Russia na mawalan ng momentum at bumalik sa defensive posture. At nagsimula ang lahat dahil sa isang kilos ng panig ng Russia. Malinaw ang naging sagot ng Ukraine. Ang pag-atake sa civilian ay may katapat na direktang aksyon. แม้แต่คุณหญิงโสภาก็โทรมา พวกเขาเห็นโพสต์แล้ว ฉันตระหนักได้ พวกเขาเห็นโพสต์ พวกเขาเห็นคอมเมนต์บนโซเชียลมีเดียของเอก พวกเขาเห็นชื่อของพวกเขาติดเทรนด์บน Twitter พร้อมแฮชแท็กอย่างลูกกตัญญูทิพย์และเที่ยวญี่ปุ่นทิ้งแม่ป่วย ฉันนึกถึงลูกชายของฉันที่อาจจะกำลังนั่งอยู่ในโรงแรมหรูที่ญี่ปุ่น พยายามอย่างบ้าคลั่งที่จะจัดการกับหายนะด้านภาพลักษณ์ ในขณะที่แม่ของเขา Confirmed kills here and here. แม่ของเขาที่เพิ่งผ่านการผ่าตัดช่วยชีวิต Still tracking นอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล highlighted รายล้อมไปด้วยคนแปลกหน้า zones, ที่ใส่ใจ but ใน these สวัสดิภาพของเธอมากกว่าเขา sectors are clear. จะให้ฉันบอกเขาว่ายังไง ประจิตถาม ฉันมองไปที่ดอกไม้จากคนแปลกหน้า จดหมายจากผู้คนที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ฉันมอบให้กับวงการสาธารณสุข หลักฐานที่ว่าชีวิตอันเงียบสงบของฉันมีความหมายต่อผู้คนมากกว่าที่ฉันเคยจินตนาการไว้ จากนั้นฉันก็มองไปที่ป้าจิตผู้ซึ่งขับรถข้ามเมืองมาเพื่อจับมือฉันตลอดการผ่าตัด เพราะครอบครัวของฉันเองเลือกวันหยุดพักผ่อนมากกว่าชีวิตของฉัน ไม่ต้องบอกอะไรทั้งนั้น ในที่สุดฉันก็พูด ถ้าเอกอยากจะคุยกับฉัน เขาต้องกลับมาจากญี่ปุ่น แล้วมาพูดสิ่งที่เขาต้องการจะพูดต่อหน้าฉันเอง โทรศัพท์หยุดดัง แล้วก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งทันที คราวนี้ฉันไม่ได้มองด้วยซ้ำว่าใครโทรมา ฉันกำลังเรียนรู้ว่า บางบทสนทนา ก็คุ้มค่าที่จะรอจนกว่าคุณจะเข้มแข็งพอที่จะพูดคุยด้วยเงื่อนไขของตัวคุณเอง 3 วันต่อมาเอกกลับมาที่ห้องพักของฉัน เขามาคนเดียวและท่าทางดูเปลี่ยนไป เหมือนคนที่ถูกบังคับให้ส่องกระจกแล้วไม่ชอบสิ่งที่ตัวเองเห็น เขานั่งลงบนเก้าอี้ที่ว่างอยู่ มือประสานกันแน่นบนตัก และเป็นเวลาหลายนาทีที่เราไม่ได้พูดอะไรกัน คุณโสภาเล่าเรื่องที่ท่านคุยกับแม่ให้ผมฟังแล้วครับ ในที่สุดเขาก็เริ่มพูด เรื่องการบงการ เรื่องที่ทำให้ผมต่อต้านแม่ เรื่องที่ไปญี่ปุ่นเพื่อเป็นการทดสอบ แล้วลูกคิดว่ายังไง ผมคิดว่าท่านพูดถูก ผมคิดว่าผมมันโง่และเป็นลูกที่แย่มาก และผมไม่รู้ว่าจะแก้ไขมันยังไง เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย แม่ครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ กันที่ผมเริ่มมองแม่เป็นคนที่มีความต้องการของตัวเอง แล้วเริ่มมองแม่เป็นอะไร ภาระหน้าที่ที่ต้องจัดการเหรอ ฉันพินิจใบหน้าของลูกชาย เห็นร่องรอยของเด็กชายที่เคยบอกว่าฉันคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา คนที่เคยยินกรานให้ฉันอ่านนิทานก่อนนอนให้ฟังนานเกินกว่าวัยที่เพื่อนๆของเขาเลิกฟังไปแล้ว แม่คิดว่ามันเริ่มตอนที่ลูกแต่งงาน ฉันพูดเบาๆ ตอนที่ลูกต้องเรียนรู้ที่จะสร้างสมดุลระหว่างการเป็นลูกชายกับการเป็นสามีและพ่อ นั่นเป็นเรื่องปกติเอก แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือการที่แม่หายไปจากสมการ แทนที่จะหาที่ทางใหม่ในนั้น แต่แม่ไม่ได้หายไปไหน แม่ยังอยู่ตรงนั้นเสมอ เวลาที่ผมต้องการแม่ พร้อมที่จะช่วยเสมอ ไม่ว่าจะเรื่องเงิน เรื่องดูแลหลาน หรือเรื่องวิกฤตอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น การพร้อมที่จะอยู่ให้ไม่เหมือนกับการได้รับความสำคัญนะลูกรัก แม่กลายเป็นคนที่สะดวกสบายมากกว่าจะเป็นคนสำคัญ เอกเงียบไปนานประมวลผลความแตกต่างนี้
แล้วแม่อยู่รู้สึกว่าสำคัญกับผมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ฉันนึกถึงคำถามนั้นย้อนรอยการค่อยๆเลื่อนหายไปของตำแหน่งของฉันในชีวิตเขาจำวันเกิดลูกเมื่อ3 ปีก่อนได้ไหมลูกอายุ34แล้วแม่ก็วางแผนจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำเล็กๆแค่คนในครอบครัวเค้กที่ลูกชอบแล้วก็เพื่อนสนิทที่โตมาด้วยกันบางคน ผมจำได้คุณโสภาตัดสินใจในช่วงสุดสัปดาห์เดียวกันนั้นว่าจะตกแต่งห้องน้ำแขกใหม่และต้องการคนช่วยย้ายเฟอร์นิเจอร์ลูกยกเลิกงานเลี้ยงของเราเพื่อไปช่วยท่านและเมื่อแม่ท้วงว่าเรามีนัดกันแล้วลูกก็พูดว่าแม่ครับแม่ต้องเข้าใจนะคุณโสภาต้องการผมจริงๆตอนนี้แต่แม่ก็เข้าใจแม่เข้าใจเสมอแม่เข้าใจว่าการรีโนเวทห้องน้ำของคุณโสภาสำคัญกับลูกมากกว่าการฉลองวันเกิดกับแม่นั่นคือตอนที่แม่ตระหนักว่าแม่ได้กลายเป็นคนที่ลูกจะหันหาเมื่อคนอื่นไม่ว่างไม่ใช่คนที่มีค่าในตัวเองใบหน้าของเอกบิดเบี้ยวเล็กน้อยผมคิดว่าแม่ชอบแบบนั้นเสียอีกแม่ดูเป็นตัวของตัวเองเสมอสามารถหาอะไรทำเองได้คุณโสภาต้องการความสนใจตลอดเวลาต้องการการยืนยันตลอดเวลาและแม่ก็แค่จัดการทุกอย่างอย่างเงียบๆเอกแม่จัดการทุกอย่างอย่างเงียบๆเพราะแม่คิดว่านั่นคือสิ่งที่ลูกต้องการจากแม่แต่การจัดการสิ่งต่างๆอย่างเงียบๆไม่เหมือนกับการไม่ต้องการการสนับสนุนเหมือนกับการผ่าตัดแม่กลัวที่จะตายคนเดียวตั้งแต่วันที่ได้รับการวินิจฉัยไม่ใช่กลัวตายนะแต่กลัวที่จะตายคนเดียวโดยไม่มีคนที่รักแม่จับมืออยู่และเมื่อลูกสัญญากับแม่ว่าจะอยู่ตรงนั้นแม่ก็รู้สึกปลอดภัยเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนแล้วผมก็ทิ้งแม่ไปญี่ปุ่นลูกทิ้งแม่ไปเพื่อทริปญี่ปุ่นของคุณโสภามันมีความแตกต่างกันนะเอกลุกขึ้นยืนพรวดพราดและเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปที่แสงไฟของเมืองแม่ครับผมต้องถามอะไรแม่อย่างหนึ่งและผมต้องการให้แม่ตอบตามตรงที่สุดได้สิแม่คิดว่าผมเป็นคนดีไหมคำถามนั้นลอยอยู่ระหว่างเราเหมือนเป็นคำท้าทายฉันสามารถให้คำตอบง่ายๆคำโกหกที่ปลอบโยนที่แม่ควรจะบอกลูกหรือฉันสามารถให้ความจริงที่อาจจะช่วยให้เขากลายเป็นผู้ชายที่ฉันเลี้ยงดูมาได้จริงๆแม่คิดว่าลูกเป็นคนดีที่กำลังตัดสินใจเลือกทางที่ผิดในที่สุดฉันก็พูดแม่คิดว่าลูกมีความสามารถที่จะมีเมตตามีน้ำใจและมีความรักที่แท้จริงแต่ลูกปล่อยให้ความต้องการของคนอื่นสำคัญกว่าความซื่อสัตย์ในใจของลูกเองความต้องการของคนอื่นหมายถึงคุณโสภาความต้องการของคนอื่นหมายถึงใครก็ตามที่เรียกร้องความสนใจจากลูกดังกว่าคนที่สมควรได้รับมันมากที่สุดเอกหันกลับมาจากหน้าต่างสีหน้าของเขาจริงจังต้องทำยังไงแม่ถึงจะเชื่อใจผมอีกครั้งเชื่อใจเรื่องอะไรเชื่อใจในหัวใจของผมในความรู้สึกของผมในการเชื่อว่าผมอยากจะเป็นลูกชายของแม่จริงๆไม่ใช่แค่ทำไปตามหน้าที่ฉันคุ้นคิดถึงคำถามนั้นถึงช่วงเวลาหลายเดือนที่ค่อยๆห่างเหินถึงข้อความในไลน์ถึงโทรศัพท์37สายที่โทรมาหลังจากที่ความอับอายในที่สาธารณะบังคับให้เขาต้องสนใจเวลาฉันพูดความสม่ำเสมอการเลือกแม่อยู่บ้างในเวลาที่ไม่สะดวกไม่ใช่แค่ตอนที่มันง่ายในทางปฏิบัติมันเป็นยังไงครับมันคือการทานอาหารเย็นวันอาทิตย์ที่ห้องของแม่บ้างแทนที่จะไปบ้านคุณโสภาเสมอมันคือการจำวันเกิดแม่ได้โดยไม่ต้องให้พลอยคอยเตือนมันคือการโทรหาแม่เพราะลูกอยากคุยกับแม่ไม่ใช่เพราะลูกต้องการอะไรหรือรู้สึกผิดที่ไม่ได้โทรและถ้าผมทำสิ่งเหล่านั้นแล้วบางทีเราอาจจะสร้างบางสิ่งที่แท้จริงขึ้นมาใหม่ได้แทนที่จะเป็นแค่การรักษาบางสิ่งที่ทำไปตามหน้าที่เอกกลับมาหน้าที่เก้าอี้โน้มตัวมาข้างหน้าด้วยความตั้งใจที่ฉันจำได้จากวัยเด็กของเขาเมื่อเขาพยายามแก้ปัญหาที่สำคัญกับเขาจริงๆแม่ครับมีอีกเรื่องที่ผมต้องบอกแม่เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับชื่อเสียงเกี่ยวกับทั้งหมดนี่เขาผายมือไปทางดอกไม้และการ์ดที่เต็มห้องผมภูมิใจในตัวแม่นะครับผมภูมิใจที่ทั้งประเทศได้เห็นในสิ่งที่ผมควรจะเห็นมาตลอดว่าแม่เป็นคนที่ไม่ธรรมดาเอกอย่าเลยให้ผมพูดให้จบครับผมภูมิใจแต่ผมก็กลัวว่าแม่จะตระหนักว่าแม่ไม่ต้องการผมอีกต่อไปว่าแม่สามารถมีชีวิตที่ร่ำรวยและสมบูรณ์ได้โดยไม่ต้องรับมือกับลูกชายที่มองข้ามแม่มานานฉันมองผู้ชายคนนี้ที่เป็นทั้งความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและความผิดหวังที่ลึกซึ้งที่สุดของฉันและรู้สึกว่าบางอย่างในอกเปลี่ยนไปไม่ใช่ลิ้นหัวใจแต่เป็นอวัยวะที่มันปกป้องอยู่ลูกหลักแม่ไม่เคยต้องการลูกแม่ต้องการลูกเสมอมาต่างหากมันมีความแตกต่างกันนะแตกต่างกันยังไงครับความจำเป็นคือความสิ้นหวังและการพึ่งพาความต้องการคือทางเลือกและความรักแม่ไม่จำเป็นต้องให้ลูกมาดูแลแม่จัดการชีวิตของแม่หรือแก้ปัญหาของแม่
แม่ต้องการให้ลูกอยู่ในชีวิตของแม่ เพราะลูกเป็นลูกชายของแม่ และแม่รักที่จะเฝ้ามองลูกกลายเป็นผู้ชายที่ลูกสามารถเป็นได้ แม้กระทั่งหลังจากทุกอย่างที่ผมทำผิดไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากทุกอย่างที่ลูกทำผิดไป เพราะตอนนี้ลูกมีโอกาสที่จะทำให้ดีขึ้น และนั่นคือทั้งหมดที่พ่อแม่ต้องการจริงๆ คือการได้เห็นลูกเรียนรู้จากความผิดพลาดและเติบโตเป็นคนที่พวกเขาสามารถภาคภูมิใจได้ น้ำตาคลอหน่วยในดวงตาของเอกผมขอกอดแม่ได้ไหมครับผมรู้ว่าแม่ยังพักฟื้นอยู่แต่มานี่สิเขาโน้มตัวลงบนเตียงโรงพยาบาลของฉันอย่างระมัดระวังโอบแขนรอบตัวฉันด้วยความนุ่มนวลของคนที่ในที่สุดก็เข้าใจว่าคนที่เขากำลังกอดอยู่นั้นเปราะบางมีค่าและหาใครมาแทนไม่ได้ผมรักแม่นะครับเขากระซิบข้างไหล่ของฉันผมขอโทษที่ต้องให้รายการทีวีระดับชาติมาทำให้ผมนึกออกว่าจะแสดงความรักออกมาได้อย่างไรแม่ก็รักลูกจ้ะแต่เอกครับนี่เป็นส่วนที่ง่ายที่สุดนะส่วนที่ยากคือการเปลี่ยนพฤติกรรมของลูกเมื่อไม่มีกล้องจับอยู่และโลกไม่ได้เฝ้ามองผมรู้ครับแต่แม่ครับผมพร้อมที่จะทำส่วนที่ยากแล้วเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผมพร้อมที่จะเป็นลูกชายที่แม่สมควรได้รับมาตลอดขณะที่เอกออกไปเพื่อเริ่มต้นงานที่ยากลำบากในการสร้างความสัมพันธ์ของเราขึ้นมาใหม่ฉันตระหนักว่าการผ่าตัดหัวใจของฉันได้ทำบางสิ่งที่อาจารย์หมอเทวาไม่ได้กล่าวถึงในการให้คำปรึกษาก่อนผ่าตัดมันได้ให้ความกล้าหาญแก่ฉันที่จะเรียกร้องความรักที่ฉันสมควรได้รับแทนที่จะยอมรับเศษเสี้ยวใดๆก็ตามที่ถูกหยิบยื่นให้ฉันกำลังเรียนรู้ว่าปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้นทีละบทสนทนาที่ซื่อสัตย์1 ปีต่อมาฉันยืนอยู่ในล็อบบี้ของสถาบันอรุณเพื่อการดูแลด้วยหัวใจที่เพิ่งเปิดใหม่เฝ้ามองนักศึกษาพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และครอบครัวต่างๆหลั่งไหลเข้ามาในประตูสำหรับงานกาลาเปิดตัวครั้งแรกของเราตัวอาคารเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อทรัพยากรมาบรรจบกับเป้าหมายอรุณคุณดูเปล่งปลั่งมากอาจารย์หมอประเวศเอ่ยขึ้นปรากฏตัวข้างกายฉันในชุดทักซิโดหรูหราที่ทำให้ท่านดูภูมิฐานมากกว่าแค่เกษียณตลอดปีที่ผ่านมามิตรภาพของเราได้ลึกซึ้งขึ้นเป็นบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดในวัยของเราความสัมพันธ์ที่แท้จริงซึ่งสร้างขึ้นบนความเคารพซึ่งกันและกันค่านิยมร่วมกันและความสุขที่ได้รับการชื่นชมในตัวตนที่เราเป็นจริงๆฉันรู้สึกเหมือนกำลังใช้ชีวิตของคนอื่นอยู่เลยค่ะฉันยอมรับพลางมองฝูงชนที่มาร่วมเฉลิมฉลองการเดินทางที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ซึ่งนำไปสู่การก่อตั้งสถาบันแห่งนี้คุณกำลังใช้ชีวิตของตัวเองต่างหากประเวศแก้เบาๆในที่สุดเป็นครั้งแรกในรอบหลาย10 ปีที่คุณได้ใช้ชีวิตที่คู่ควรกับคุณค่าที่แท้จริงของคุณแทนที่จะคอยปรับตัวให้เข้ากับความสามารถที่จำกัดของคนอื่นที่จะมองเห็นมันเอกปรากฏตัวพร้อมกับพลอยและลูกๆทั้งสองซึ่งกลายเป็นสับสิกดัตยามีที่โต๊ะอาหารค่ำวันอาทิตย์ของฉันและเริ่มเรียกประเวศว่าตาประเวศด้วยการยอมรับง่ายๆแบบเด็กๆแม่ครับสื่ออยากถ่ายรูปกับครอบครัวเอกพูดแขนของเขาโอบรอบพลอยผู้ซึ่งเบ่งบานเป็นคนที่ฉันสนุกกับการใช้เวลาด้วยอย่างแท้จริงเมื่อเธอเลิกพยายามจัดการกับความไม่มั่นคงของแม่ตัวเองและเริ่มสร้างตัวตนของเธอเองคุณโสภาล่ะฉันถามสังเกตว่าเธอไม่ได้มาด้วยท่านอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะพลอยพูดพร้อมรอยยิ้มเป็นทริปที่2ของปีนี้ปรากฏว่าท่านสนุกกับการเดินทางมากขึ้นเยอะเลยค่ะเมื่อได้ทำเพื่อเหตุผลของตัวเองแทนที่จะเป็นการทดสอบความภักดีของคนอื่นคุณหญิงโสภาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปอย่างแท้จริงในช่วงปีที่ผ่านมาโดยเปลี่ยนความต้องการความสนใจของเธอไปสู่งานอาสาสมัครกับผู้สูงอายุในสถานดูแลเธอกลายเป็นบุคคลอันเป็นที่รักในหมู่คนวัยเดียวกันที่ชื่นชมพลังงานและทักษะการจัดการของเธอท่านฝากความยินดีมาด้วยครับเอกเสริมและขอโทษที่มาคืนนี้ไม่ได้แต่ท่านกำลังนำกลุ่มทัวร์ผู้สูงอายุชาวไทยชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่โตเกียวอยู่ฉันยิ้มนึกถึงผู้หญิงที่เคยบงการให้ฉันถูกทอดทิ้งและตอนนี้กำลังช่วยให้ผู้สูงอายุคนอื่นๆได้สัมผัสกับการผจญภัยทางวัฒนธรรมที่เธอเคยใช้เป็นอาวุธต่อต้านครอบครัวของฉันเมื่อพิธีกรประกาศเชิญทุกคนเข้าสู่ห้องประชุมใหญ่ฉันก้าวขึ้นไปบนเวทีภายใต้เสียงปรบมือที่ดังกึกก้องเมื่อฉันตื่นขึ้นในเช้าวันผ่าตัดหัวใจเมื่อ18 เดือนก่อนฉันเริ่มต้นฉันคิดว่าฉันกำลังเผชิญกับวันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตฉันถูกครอบครัวทอดทิ้งถูกปล่อยให้เผชิญกับวิกฤตทางการแพทย์เพียงลำพังรู้สึกเหมือนเป็นภาระมากกว่าแม่และย่าอันเป็นที่รักฉันอยู่ชั่วครู่มองออกไปที่ผู้ฟังเห็นใบหน้าที่ภาคภูมิใจของเอกในแถวหน้ารอยยิ้มที่ให้กำลังใจของประเวศและความพึงพอใจอย่างแรงกล้าของประจิตรฉันคิดผิดไปค่ะว่าวันนั้นเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตจริงๆแล้วมันคือจุดเริ่มต้นของบทที่ดีที่สุดที่ฉันเคยมีมาเพราะบางครั้ง
การสูญเสียทุกสิ่งที่คุณคิดว่าต้องการไป มันทำให้คุณได้ค้นพบสิ่งที่คุณสมควรได้รับจริงๆ ฉันพูดถึงโครงการต่างๆของสถาบัน แต่โครงการที่สำคัญที่สุดของเราไม่ใช่เรื่องการศึกษาหรือการเงิน มันคือการเปลี่ยนบทสนทนาเกี่ยวกับการสูงวัย ความรับผิดชอบของครอบครัว และคุณค่าของผู้คนที่ผลงานของพวกเขานั้นเงียบงันมากกว่าจะเป็นที่ประจักษ์ เรากำลังสอนให้ครอบครัวได้พูดคุยกันในเรื่องที่พวกเขาหลีกเลี่ยง สอนให้เห็นว่าการดูแลเป็นสิทธิพิเศษไม่ใช่ภาระ สอนให้สร้างความสัมพันธ์บนความเคารพซึ่งกันและกัน ไม่ใช่การเสียสละเพียงฝ่ายเดียว ขณะที่งานเลี้ยงเลิกรา ฉันพบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่กับเอกและประเวศในมุมเงียบๆของล็อบบี้ มองขึ้นไปที่แผ่นป้ายทองเหลืองที่สลักไว้ว่า สถาบันอรุณเพื่อการดูแลด้วยหัวใจ ที่ซึ่งการเยียวยาเริ่มต้นด้วยความเข้าใจ แม่ครับ เอกพูดเบาๆ ผมต้องพูดอะไรบางอย่าง ผมภูมิใจในตัวแม่ ไม่ใช่แค่สำหรับคืนนี้ ไม่ใช่แค่สำหรับสถาบัน แต่สำหรับความกล้าหาญที่จะเรียกร้องสิ่งที่ดีกว่าจากเราทุกคน แม่จะยอมรับความสนใจเศษเสี้ยวที่เราเต็มใจจะให้ต่อไปก็ได้ แต่แม่กลับเลือกที่จะแสดงให้เราเห็นว่าความรักที่แท้จริงหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วความรักที่แท้จริงหน้าตาเป็นอย่างไรล่ะ มันคือการคาดหวังให้ผู้คนยกระดับตัวเองให้ตรงตามมาตรฐานของคุณ แทนที่จะลดมาตรฐานของคุณลงเพื่อรองรับข้อจำกัดของพวกเขา มันคือการให้คุณค่ากับตัวเองมากพอที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่บั่นทอนคุณ แม้ว่าความสัมพันธ์นั้นจะเป็นกับคนที่คุณรักอย่างไม่มีเงื่อนไขก็ตามประเวศบีบมือฉัน ท่าทางของเขาทั้งสนับสนุนและภาคภูมิใจ เอกแม่ของคุณไม่ได้แค่ช่วยชีวิตตัวเองนะ ตอนที่ท่านเรียกร้องการปฏิบัติที่ดีขึ้น ท่านช่วยครอบครัวของคุณไว้ด้วยการบังคับให้ทุกคนเผชิญหน้ากับความแตกต่าง ระหว่างภาระหน้าที่กับความรัก ขณะที่แขกคนสุดท้ายจากไปและอาคารเริ่มเงียบสงบ ฉันเดินไปตามโถงทางเดินของสถาบัน นึกถึงการเดินทางจากการถูกทอดทิ้ง สู่การยอมรับ จากการถูกมองข้าม สู่การเฉลิมฉลอง จากการรับใช้อย่างเงียบๆสู่เวทีสาธารณะปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการผ่าตัดหัวใจของฉันไม่ใช่การแทรกแซงทางการแพทย์ แต่เป็นการค้นพบว่า คนบางคนก็คุ้มค่าที่จะรอถึง 67 ปีเพื่อที่จะได้เป็น การผ่าตัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยมีไม่ใช่ที่หัวใจของฉัน แต่มันคือการผ่าตัดความเต็มใจที่จะยอมรับน้อยกว่าที่ฉันสมควรได้รับ เมื่อฉันหายจากสิ่งนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้ เรื่องราวของฉันอาจจะเริ่มต้นด้วยหัวใจที่แตกสลาย แต่ก็จบลงด้วยหัวใจที่ได้รับการเยียวยา และจิตวิญญาณที่ได้เรียนรู้ที่จะโบยบิน และนั่นก็คือบทเรียนที่สำคัญที่สุด เพราะบางครั้งคุณต้องหยุดยอมรับในสิ่งที่คนอื่นต้องการให้คุณเป็น เพื่อที่จะกลายเป็นคนที่คุณเกิดมาเพื่อเป็นจริงๆ คุณเคยรู้สึกว่าถูกมองข้าม หรือความเสียสละของคุณถูกมองเป็นเรื่องธรรมดาบ้างไหม แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ